าลงแต่ตอนดีๆที่เลยไหมเราแบบนั้นเราแบบนั้นตอนอ่านนี่ใกล้แล้วครับใกล้อะไรใกล้เลยครับใกล้สลบแล้วตอนนี้อ๋อใกล้จะสลบแล้วฮะ EP 9เนี่ยก็ได้เห็นว่าเริ่มเข้ามามีบทบาทตรงนี้แล้วก็ชวนคุณจีนมากินร้านเหล้าที่นี่และทุกคนก็จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วนั้นไม่ได้ชอบนับ10แต่ชอบจีนก็เป็นมุมหนึ่งที่พยายามหลอกคนดูมาตลอดว่าให้ทุกคนคิดว่าเนี่ยมันชอบนับ10แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันชอบจีนแล้วก็เข้าเลยปึ๊บแล้วเราอ่ะมือไอ้นี่เราดันไปปิดปากเขาแค่นั้นประมาณนั้นไม่รักนะนะครับพี่กังวลเรื่องหมดเตียงก็ไม่พร้อมเด็กเยาวชนเราผ่านว่าผ่านไปได้เราไม่มีวิธีถูกที่ติดไฟคือมันเป็นอย่างนี้ได้ด้วยก็เป็นการหักมุมที่เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจดีในแง่ของทั้งคาแรคเตอร์ตัวละครแล้วก็ทั้งของเนื้อเรื่องเองการหักมุมไม่ได้เป็นการหักมุมของตัวละครที่เป็นแบบนิสัยใจคอแต่มันเป็นหักมุมเรื่องของเพศสภาพของตัวละครหลายๆคนคิดว่าแบบว่าความออกหวานหน่อยๆของเนี่ยจะต้องเป็นแบบสาวที่จะต้องแบบชอบนับ10แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแต่หารู้ไม่ว่าจริงๆแล้วในโลกปัจจุบันหรือว่าในทุกวันนี้มันมีหลายอย่างมันมีความหลากหลายหลายอย่างมากที่เรายังคงไม่รู้ซึ่งสิ่งนี้ทำให้คนดูแล้วว่าคนดูอาจจะงงแต่ก็ตั้งคำถามแต่จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นและมีอยู่จริงๆมันไม่เกี่ยวว่ารูปร่างภายนอกมันอยู่ในเรื่องของรสนิยมมันอยู่ในเรื่องของความรู้สึกที่อยู่ภายในของตัวละครจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตรงนี้เรารู้สึกว่าตัวบทนิยายเองก็ทำให้เราหยิบจุดนี้มาเล่นแล้วก็ขยายมันให้มันพูดถึงประเด็นอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมไปได้ด้วยก็เป็นสิ่งที่อยากนำเสนอให้ทุกคนแล้วเราก็รู้สึกว่าตัวอัพกับบูสเนี่ยเล่นออกมาได้เราพอใจมากๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกดีใจมากที่ได้บูสมาเล่นบทนี้เพราะว่าเขาโคตรจะเหมาะกับเลยอ่ะเราก็ไม่แน่ใจว่าใครจะเหมาะได้เท่านี้เช่นเดียวกับอัพเหมือนกันอะไรเงี้ยที่รู้สึกว่าเขาสับสนได้อย่างถูกต้องที่เราต้องการอะไรเงี้ยแล้วก็ได้มีปากมีเสียงกับหมอกด้วยเพราะว่าหมอกก็เข้ามาเพื่อห้ามอีกแล้วอะไรเงี้ยซึ่งไม่ชอบอยู่แล้วก็เลยทำให้มีปากมีเสียงระหว่างกับหมอกเกิดขึ้นแล้วก็ได้เผยปมบางอย่างให้เราได้รู้ว่าหมอกเนี่ยมันชอบมานานแล้วแต่สุดท้ายแล้วแต่เนี่ยเนี่ยก็พยายามผลักหมอกเนื่องจากเขาก็รู้สึกว่าการที่หมอกเข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้เกลียดหมอกเขาไม่ชอบหมอกหลักๆแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันยังคีปไปอย่างถูกต้องมันจะมีประโยคนึงที่พูดว่ามึงอย่าทำให้กูเกลียดเหมือนพ่อแม่ได้ไหมเนาะซึ่งเราว่าประโยคนี้มันตอบโจทย์ว่าคือก็ไม่ได้อยากเกลียดใครไปมากกว่านี้แล้วอยากได้ความรักบ้างเพียงแต่ว่าสิ่งที่หมอกให้มันไม่ตอบโจทย์เขามึงอย่าทำเหมือนที่พ่อแม่ทำกับกูได้ปะให้กูมีชีวิตแบบที่กูอยากมีไม่ได้หรอไงทั้งคู่เล่นออกมาได้ดีมากๆนะสำหรับเราตัวแชปเนาะเขาทำการบ้านมาได้เยอะมากเนาะก่อนที่จะมาเล่นซีนนี้ก็ถามเราเยอะเหมือนกันว่าแบบว่าต้องการอะไรจากซีนนี้อยากได้อะไรครับก็อธิบายให้เขาเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นความสัมพันธ์ที่พยายามแต่ความพยายามมันมีเพดานสุดท้ายแล้วคุณต้องปล่อยจากสิ่งนี้ซึ่งซีนเนี้ยทำให้เขาปล่อยมือจากไปเพราะว่านั้นได้ให้คำขาดกับเขาเรื่องนี้วันนี้เป็นไงครับรู้สึกว่าทำได้ดีในคือในเกมของตัวเองเรารู้สึกว่าเราโอเคแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงก็รอดูอะไรครับนอกจากผมจะเป็นห่วงคุณจีนแล้วผมเป็นห่วงคุณจีนอย่างเดียวแต่ชอบคุณจีนเหมือนคุณนะฮะในซีนต่อมา7 นาทีเริ่มผมปล่อยแล้วแบบไปเรื่อยครับหายใจไหมเนี่ยหายใจดิ
อบอกมา ไม่งั้นโทรขอเข้าใหม่นะ เดี๋ยวเอาตั้งแต่ผมชอบเมื่อกี้มันเยอะจริงๆขอเติมอีกนิดนะครับตอนนี้ตอน3 ทุ่มแล้วเหลืออีก4 ซีนสำคัญตอนนี้เราแสดงต่อบทกันอยู่แล้วซีนนี้ยาวมากประมาณ8 โมงงานจะต้องอยู่ในมาตรฐานที่เราว่าเรารับได้เราก็ไม่อยากให้งานออกไปแบบไม่ดีหรอกเนาะเสียงอ่อยอย่างแบบมั่นใจในตัวเองนะมีแต่ว่าเหนื่อย มันดึกแล้วก็เริ่มอาการเริ่มหายใจแรงขึ้นฉากนี้ยากมากในการถ่ายทำเพราะว่าถึงแม้จะเป็นฉากใน EP 9 แต่เราได้ถ่ายฉากนี้กันคิวแรกๆเลยซึ่งนาฟิกกับจีนยังแบบไม่ลงรอยไม่ลงตัวก็พูดได้เนาะเพราะว่ามันเป็นฉากที่จริงๆเขาต้องรักกันแล้วแต่ว่าเขาเหมือนเพิ่งมาแบบได้ออกกองถ่ายพี่จีนเป็นไรหรอเปล่าก็คงเป็นฟิลใหม่ของทั้งคู่ด้วยถ่ายยากมากแล้วใช้เวลาในการถ่ายทำเยอะมากเพราะว่ามันเหมือนจูบเขาก็ยังเป็นจูบที่ยังไม่ได้แบบยังไม่ใช่อ่ะสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องจูบกันหลายเทคมากๆหรือแม้แต่การสรีระของทั้งคู่ที่แบบว่าที่เป็นสรีระผู้ชายอ่ะเนาะมันยังต้องจัดการยังไงต้องเก็บตรงไหนต้องทำยังไงถึงได้ให้ดูแบบอ่อนหวานนุ่มนวลที่สุดจริงๆดีเทลพวกนี้เหมือนจะง่ายแต่ว่าใครที่ทำไม่ได้มันก็ทำไม่ได้เลยเราก็ต้องสอนเยอะหน่อยว่ามันต้องสับตรงนี้มันต้องระวังอย่างนี้มันต้องแบบทำอย่างนี้ถึงจะนิ่มนวลมันต้องวางมืออย่างเงี้ยอะไรเงี้ยให้มันดูแบบทั้งละมุนทั้งดูแข็งแรงแล้วก็โรแมนติกไปด้วยมันเป็นฉากยากสำหรับเขา2 คนในตอนแรกเราก็ใช้เวลาในการอธิบายนานมากแล้วก็ถ่ายกันอยู่หลายเทคด้วยความที่ว่าซีนเนี้ยมันมีการวิ่งมันมีคิวเยอะมันมีหลายมุมมากมันมีหลายท่อนหลายเยอะมากเยอะจริงๆหลายจังหวะใช่หลายจังหวะมากๆแล้วก็แบบคือด้วยความที่ว่าเรา2 คนพอเราไปลงในสถานที่จริงมันไม่เหมือนตอนที่เวิร์กช็อปด้วยไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเป็นอะไรต่างๆเป็นอะไรที่เราแบบไม่คุ้นชินกับมันอาจจะเป็นเตียงคิงไซส์ที่แบบโรงแรมดูมากอะไรเงี้ยแล้วก็คิโลแล้วเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นถอดไว้กูนี่สมปกิมิโอเคป่ะไม่ให้คุณจีนเปลี่ยนใจมั้ยจังหวะที่ล้มลงบนเตียงเนี่ยก็คือเป็นผมหักก้าวลงไปบนเตียงคุณจะทำอะไรผมซีนนั้นอ่ะอุ้ยเยอะมาดูมาแล้วนี่ความที่เตียงมันเด้งมากแล้วจังหวะที่ลงมันลงเร็วและแรงมากก็เลยเข่าก็เลยกระเด้งขึ้นมาเสยใต้คางผมเต็มกินเจ็บไหมน่าจะนอกหมดยังคุณขยับนะครับตอนน้ำแข็งก่อนนะชิวก่อนละครับหนึ่งมืยาดมอ่ะยาดมมั้ยขอโทษไม่เหมือนเห็นนะมอถูกเหลืองมันเด้งขอบเตียงอ่ะพี่แต่วิ่งให้ไหมอย่าเพิ่งมุงเลยดีกว่าให้มันหายใจโอ้ไปทำอะไรเขามาเข่ามันเด้งขอบเตียงครับผมไหวไหมพักก่อนแป๊บนึงก็ได้มีใครมีทิชชู่ป่ะคะเอาน้ำพี่อาร์ดูอีกแป๊บนึงนะทิชชู่หน่อยจ้ะทิชชู่หน่อยค่ะมัดหน่อยซึ่งหลังจากผ่านเหตุการณ์นั้นมาผมก็แบบว่าคิดเลยว่าอัพเนี่ยแบบมีเลือดนักแสดงแบบแท้จริงเลยซึ่งแบบผมก็ขอโทษอีกครั้งแล้วกันไม่เป็นไรซีนนี้ยากด้วยแง่ของการถ่ายทำจริงๆว่าจะเป็นคิวจะเป็นมุมกล้องจะเป็นอะไรก็ตามคือทั้งคู่ที่เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องขอบคุณมากที่เป็นคุณยากจริงๆในแง่ของการถ่ายทำแต่ว่าด้วยเรื่องอารมณ์ด้วยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือโอเคมันอาจจะมันไม่ได้แบบเราเนี่ยโหดร้ายเหมือนซีนดราม่าบางอันที่แบบมันอารมณ์จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
หลายเทคไหม ก็ หลายเทค ก็ นะจนกว่าผู้กำกับ จนกว่า จะพอใจ ผู้กำกับจะพอใจครับ แล้วก็ คือประมาณกี่เทค โค้ดผมว่าวันนั้นน่ามี 20-30 นะ ก็ รวมลูกคัดเอา20-30 เทคนะ ปากเปื่อยอ่ะ อืม ถูกป่ะ ความสัมพันธ์ของนักสืบจีนก็เดินทางมาถึงจุดที่เรียกได้ว่าสำหรับเราว่าเขารักกันมากๆแล้ว ก็ความซื่อๆของคนนึงกับความเจ้าเล่ห์ของอีกคนนึงมันก็ทำให้ทั้งคู่ไปต่อกันไปกันได้ด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งซีนนี้มันก็เป็นซีนที่อยากให้คนดูเห็นว่าเขาเดินทางมาถึงจุดที่รักกันมากๆแล้วแล้วก็ยืนยันความสัมพันธ์ให้ทุกคนได้เห็นว่านี่แหละคือนับสิบรักจีนรักนับสิบเพียงแต่ว่าโอเคอาจจะยังไม่ได้มีคำพูดว่าแบบว่าฉันรักเธอเธอรักฉันแหละแต่เรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นเราว่าสิ่งที่แสดงออกของทั้งคู่มันชัดเจนแล้วพูดประโยคนี้เสร็จเราก็เดินเข้าห้องน้ำไปเลยเราขันแค่นั้นเราจะไม่ได้พูดนานมาก ไหนลองซ้อมปุ๊บใหม่ทีนึงดิ ตายปึ๊บเหมือนจะลุกให้หน่อยจะได้ไม่ลงช่วยอุ้ยหนักอ่ะ ไม่ก็คือเราอ่ะขอโทษมึงต้อง เหมือนเราหวั่นเขาอ่ะ กล้ามุงดีๆเราปิดกันยืนเลยนะซ้อมทีนึง จะง่วงจริงเลย ฝืนหน่อยรู้ทุกคนมีครั้งแรกครั้งนั้นแหละ ปล่อยผมรู้ว่าจีนเจ็บอยู่เดี๋ยวผมพาไปไม่เป็นไร คุณรีบเดินเลยเมื่อกี้รู้เลยว่าไม่ไหวอ่ะ รู้ว่าจีนยังเจ็บอยู่เดี๋ยวผมพาไปตกใจสิจริงๆตกใจสิ บ้า acting นั้นนะเมื่อกี้ไม่มีอะไรจริงเลย รอบนี้เราก็พาคนดูไปอยู่ในช่วงของกองถ่ายเนาะเรารู้สึกว่าเรารอซีนนี้เรามีซีนนี้เพื่อเราอยากจะรอว่าจริงๆแล้วมันคือซีนบอกรักกันเราไม่เคยเห็นเขาบอกรักกันเนาะเรารู้สึกว่าการบอกรักผ่านกองถ่ายมอนิเตอร์หรือการทำงานอะไรเงี้ยมันดูน่าสนใจดีเนี่ยก็เลยพยายามล้อไปกับความรู้สึกความสัมพันธ์ของตัวละครในตอนนี้ด้วยว่ามันถึงจุดที่แบบว่าเขารักกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดจุดที่บอกว่าถ้าบอกรักไม่ได้ก็ให้คิดซะว่าบอกรักคนที่รักจริงๆสิอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เลยกลายเป็นซีนนี้ขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าเป็นกิมมิคเล็กๆที่เราอยากเสริมลงไปว่าเขาสองคนมันยืนยันกันประมาณนึงแล้วยืนยันผ่านกล้องผ่านทุกคนไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าโอเคมันก็เป็นแค่นัยยะแหละอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะอยู่ในจุดที่เดี๋ยวอนาคตมันจะต้องมากกว่านี้อันนี้คือเขาซ่อนบางอย่างไว้แต่ว่าจริงๆแล้ววันหนึ่งเมื่อจะต้องเปิดเผยจริงๆโดยไม่ซ่อนแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วว่าอันเนี้ยน่าสนใจ มีซีนใหญ่อีกหนึ่งซีนใน EP 9 ที่เราบอกเลยว่าเรานำเสนอมากเพราะว่าซีนนี้เข้าฉากกันเกือบ10 คนเนาะแล้วก็ต้องรับทุกคนอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นฉากใหญ่ที่เกิดขึ้นเป็นฉากเหมือนจะเริ่มต้นด้วยความสุขแต่ก็จบด้วยดราม่าอย่างที่ไม่คาดคิดเหมือนกันเพราะว่าเป็นฉากที่นับสิบกับจีนต้องบอกกับครอบครัวแล้วว่าเขาสองคนเป็นแฟนกันบางทีผมนี้มันเปิดกว้างมากขึ้นแล้วนะครับเนี่ยผมเห็นมีคู่จิ้นเพิ่มมาเยอะถึงไหม
มองตาในข้าวปุ๊บแล้วก็ตัดสินใจพูดออกมาแล้วถ้าเราสองคนคบกันจริงๆเหรอยังไม่ได้สปีดเลิกล้อเล่นกันได้แล้วคือจริงๆนัทสิกับจริงไม่ได้คิดว่าจะมาบอกในฉากนี้หรอกแต่ว่าด้วยสถานการณ์มันพาไปแล้วถ้าเราสองคนคบกันจริงๆเหรอครับมันเลยกลายเป็นว่าหลุดพุ่งออกไปเพราะรู้สึกว่าบอกเลยดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเพราะว่าทุกคนอยู่รวมกันทั้งหมดขนาดนี้ทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจที่จะบอกก็ทำให้ทั้งสองบ้านช็อกกันไปหมดว่าแบบเชี่ยนี่ลูกเราสองคนเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็คงไม่เชื่อหูแต่สุดท้ายก็ต้องแบบก็ช็อกเนาะเราเป็นเราก็คงช็อกเหมือนกันไม่คิดไม่ฝันเอางี้ดีกว่ามาเลยทำให้เกิดดราม่าหลังจากนั้นต่อมาสถิติสมัยก่อนนะสิ่งที่จริงๆอ่ะแม่จะรู้อยู่คนเดียวเลยแสดงว่าสิ่งที่มันแม่เป็นเราอยากพาทุกคนไปอยู่ในจุดที่คาดไม่ถึงแหละอยากให้ทุกคนเห็นว่าสิ่งพวกนี้มันเกิดขึ้นมีอยู่ในปัจจุบันจริงๆอะไรเงี้ยครับมันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพศสภาพทั้งอดีตปัจจุบันหรืออนาคตก็แล้วแต่มันส่งผลกระทบกันไปหมดซึ่งสิ่งนี้ก็อยากจะให้เห็นว่าเมื่อก่อนพ่อทีพก็เคยมีความสัมพันธ์แบบนี้เช่นเดียวกันรู้ไหมว่าพวกมันทำให้กูผิดหวังยังไงเราว่ามันไม่ใช่เรื่องตื่นเต้นหรือน่าตกใจอะไรกับการที่พ่อจะเป็นหรือไม่เป็นหรือว่าจีนจะเป็นหรือไม่เป็นแต่เรารู้สึกว่าพอถึงวันที่เกิดขึ้นกับตัวเราอะไรเงี้ยมันจะอีกโหมดหนึ่งก็อย่างที่บอกว่าโอเคเรารับได้แหละทุกคนบอกว่ารับสิ่งนี้ได้แต่ว่าพอมันเกิดขึ้นกับเราเองหรือกับคนใกล้ตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยพอมันมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องมันก็จะทำให้เกิดบางอย่างมูลบางอย่างอะไรเงี้ยพอมันเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวอย่างพ่อรู้สึกว่าพ่อไม่คิดว่าจีนจะเป็นก็พอมันมาเป็นปุ๊บก็ช็อกเหมือนกันจีนก็ใช้อารมณ์พอเห็นพ่อแบบว่าเฮ้ยพ่อไม่เห็นจะแบบต้องขนาดนี้เลยก็ใช้อารมณ์สู้กับเพราะว่าเขาซื่อสัตย์อย่างที่เขาบอกว่าเขาซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองทำไมไม่ยอมล่ะอะไรอย่างเงี้ยทำไมการที่เราซื่อสัตย์กับตัวเองมันไม่พอหรอแล้วก็ซื่อสัตย์กับคนอื่นมันไม่พอหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าทำไมถึงทุกคนต้องตกใจกับสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าพอมันมีจริงๆในสังคมนี้การเปิดรับที่มันยังไม่ได้มากขนาดที่ทุกคนจะยอมรับได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ทำให้เห็นว่าความไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยของคนในครอบครัวหรือการใช้อารมณ์ในการตัดสินหรือใช้อารมณ์ในการเป็นที่ตั้งใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งมันอาจจะไม่ได้แก้อะไรในจุดนี้มันก็ได้ทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นมาแล้วก็อย่างที่บอกเราต้องรอดูแล้วก็ซัพพอร์ตหรือว่าเป็นกำลังใจให้ตัวละครกันไปว่าต่อไปเขาจะแก้ปมนี้ยังไงครับแล้วการที่จีนซื่อสัตย์กับตัวเองซื่อสัตย์กับทุกคนน่ะนี่คือสิ่งที่จีนควรจะได้รับเหรอพ่อมันก็ทำให้เกิดโดมิโนทางความรู้สึกพวกนี้เลยเพราะว่าทุกคนล้วนได้รับผลกระทบจากสิ่งนี้เราอยากทำให้มันใหญ่เพราะว่าสิ่งนี้มันยังเป็นเรื่องใหญ่อยู่ในบางครอบครัวในบางสถานการณ์มันยังเกิดขึ้นแล้วก็มันยังเป็นอะไรที่หลายๆคนยังรับไม่ได้เราเลยรู้สึกว่ามันยังเป็นอย่างนี้อยู่นะมันยังยากอยู่นะในบางคนเลยนะครับก็เลยรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เสนอแง่มุมให้ทุกคนได้เห็นมากกว่าจริงๆแล้วถึงแม้เราจะบอกว่ารับได้แต่มันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวมันก็ยังมีความเจ็บปวดบางอย่างที่เกิดขึ้นแต่ก็ต้องอาศัยความเข้าใจกันซึ่งเราก็เลยทำเป็นคล้ายๆ MV บางๆรวบรวมความสัมพันธ์รวบรวมความรู้สึกของแต่ละคนในเพลงนี้อะไรเงี้ยครับในตอนท้ายให้เห็นว่าทุกคนมันรู้สึกเจ็บปวดแล้วก็รู้สึกยังไม่เข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจีนคงมั่นใจจีนคงไม่มาบอกพ่อกับแม่หรอกเอาจริงๆนะจีนจะโกหกพ่อกับแม่ก็ได้แต่แล้วก็เรียกน้องได้ไหมพอถอยออกมาปุ๊บแล้วเราก็โยกเขามาเลยแต่เราผักก่อนแล้วน้องจะให้เขียนให้แต่ก็เขียนไม่ลงได้ปะ
เข้าใจว่าคอมได้ป่ะถ้าจังหวะอย่างนี้ได้ไหม เดี๋ยวมาถึง มีเปลี่ยนแปลงเทคนิคนิดหน่อยครับ ขอบคุณที่คัดตอนมันยังไม่เข้าปาก เข้าไปหาเขาเนาะเมื่อกี้มันลงไปทางตัว อาจจะขยับตัวเข้าไปนอนนะต้องลงไปนอนนะให้เขาหนีก่อนนะเราค่อยเอาแขนมากันไว้เจ๊แรงๆเลย แรงป้าออนมาป้าออนหนึ่งป้าออนไงป้าออนไงใครนะครับแม่มึงไงอ๋อโลคลิปโลไม่มีใครเรียบร้อย อยากจะฝากไปถึงโปรดิวเซอร์ว่าช่วยที่สุดแล้วครับ